ในบทนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของลำดับอนันต์แล้วก็อนุกรมอนันต์กันนะครับสำหรับดีเทลในหัวข้อนี้นะครับเริ่มต้นเราก็จะแนะนำก่อนครับว่าลำดับในทางคณิตศาสตร์หมายถึงอะไรแล้วเราก็จะพูดถึงคุณสมบัติของลำดับในคณิตศาสตร์นะครับถัดมาพอมีลำดับปุ๊บเราเอาลำดับเนี้ยนะครับมาบวกเข้าด้วยกันนะครับทำให้เราได้ออกมาเป็นอนุกรมนะครับก็เราก็จะมาศึกษาคุณสมบัติของอนุกรมกันนะครับแล้วก็เราจะแนะนำอนุกรม2แบบด้วยกันนะครับก็คือแบบแรกนะครับก็คือแบบอนุกรมเรขาคณิตนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นอนุกรมสลับนะครับแล้วพอเรามีอนุกรมมาปุ๊บโดยทั่วไปเราอยากหาค่าแล้วครับว่าอนุกรมอันนี้มันมีค่าเท่าไหร่แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะหาค่าครับเราก็ต้องมาเช็คก่อนครับว่าไอ้เจ้าอนุกรมตรงนี้นะครับมันมีค่าจริงๆให้เราหาได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่3เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงการเทสครับว่าอนุกรมตัวไหนบ้างนะครับที่เป็นอนุกรมที่มีค่าและอนุกรมตัวไหนบ้างเป็นอนุกรมที่ไม่มีค่านะครับก็จะมีการเทสด้วยกันทั้งหมด4แบบนะครับก็จะมี integral test นะครับแล้วก็เป็น comparison test แล้วก็เทสแบบอัตราส่วนนะครับแล้วก็เป็นroot test นะครับทีนี้ถามว่าทำไมเราถึงต้องศึกษาเรื่องของลำดับแล้วก็อนุกรมนะครับคือในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของอนุกรมเข้ามาให้เราคิดมากมายนะครับอย่างเช่นแบบเรื่องดอกเบี้ยเรื่องการฝากเงินอะไรทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็ประโยชน์อีกอันนึงนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ทางตรงซะทีเดียวนะครับก็คือในคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับเราจะสามารถใช้อนุกรมในการ present ฟังก์ชันที่มีความสลับซับซ้อนได้นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติว่าผมมีเงินฝากอยู่ A นะครับแล้วก็เจ้าจำนวน A เนี่ยนะครับฝากเข้าไปทุกๆปีนะครับปีหนึ่งเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยด้วยอัตรา R นะครับดังนั้นจำนวนเงินฝากที่ฝากไปทั้งหมดนะครับรวมทั้งดอกเบี้ยเนี่ยหลังจากที่จบไป T ปีด้วยกันนะครับก็จะเป็นจำนวนตามนี้นะครับซึ่งก้อนตรงนี้ก็คือเป็นเงินฝากก้อนแรกนะครับที่ผ่านไป T ปีก้อนอันนี้ก็คือเป็นเงินฝากก้อนที่2นะครับที่ฝากเข้าไปเป็น T ลบ1ปีนะครับบวกแบบนี้ครับเข้าไปเรื่อยๆจนถึงก้อนสุดท้ายครับก็คือเงินฝากที่ฝากเข้าไปก้อนสุดท้ายก้อนล่าสุดนะครับเราจะเห็นได้ว่าอันนี้มันจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอนุกรมได้นะครับแล้วก็ประโยชน์อีกอันนึงนะครับที่เราพูดไปก็คือว่าเราสามารถใช้อนุกรมในการเขียนแทนฟังก์ชันที่มีความสลับซับซ้อนได้นะครับอย่างเช่นฟังก์ชัน e กำลัง x เนี่ยสามารถเขียนแทนได้ด้วยอนุกรมตัวนี้นะครับทีนี้ไอ้เจ้าฟังก์ชัน e กำลัง x เนี่ยนะฮะเป็นฟังก์ชันอดิสัยเพราะฉะนั้นอนุกรมที่ถูกเขียนแทนตรงนี้นะครับมันถูกเขียนแทนด้วยฟังก์ชันพหุนามนะครับสังเกตก็คือว่าตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในรูปของinput แล้วก็เอามาบวกลบคูณหารกันนะครับแล้วก็ลักษณะเดียวกันครับ1ส่วนด้วย1ลบ x นะครับก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของalgebraic function ได้นะครับก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชันบวกลบคูณหารได้นะฮะเพราะฉะนั้นการนำไปใช้งานเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้ตรงนี้ในบางแอปพลิเคชันนะครับจะสามารถทำให้โจทย์ง่ายขึ้นได้นะครับหรือในบางแอปพลิเคชันอาจจะใช้รูปฟอร์มพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยในการประมาณค่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเจ้าอนุกรมตัวอย่างนี้นะฮะมันลู่เข้าหรือว่ามันลู่ออกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เลยจะต้องมีการศึกษาว่าเราจะเทสยังไงดีนะครับที่จะทำให้เราทราบว่าเจ้าอนุกรมตัวตรงนี้นะครับมันลู่เข้าหรือว่ามันลู่ออกถ้ามันลู่เข้าแสดงว่าเราสามารถหาค่าประมาณของมันได้หรือว่าสามารถหาค่าจริงของมันก็ได้นะครับแต่ถ้ามันลู่ออกนั่นหมายความว่าค่าประมาณที่เราได้มาเนี่ยก็จะไม่ make sense อย่างแน่นอนนะครับ